ปีนี้ปี62นะครับพายุมันเข้า2 ลูกแต่ไม่มีน้ำมีหน้าวางแผนไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ต้องดันไม่มีน้ำต้องดันดินเข้ามาตรงกระแพงให้มันสูงต่ำไม่มีน้ำเลยครับครึ่งแปลงเลยวันนี้มาใส่ปุ๋ยฝนตกมาน้ำก็ซึมเข้าด้านล่างวันนี้น้ำเต็มเลยเป็นสระตอนนี้แห้งไม่มีน้ำมีเป็นหลงเหลงพื้นที่สูงมากบันทึกไว้นะครับบันทึกไว้แห้งฝนตกหนักแต่ไม่มีน้ำตรงนี้ต้องดัน